นี้จะมารีวิวน้องหมา มาจากฟาร์มหมานะคะ แล้วก็เราจะมารีวิวว่ามันน่ารักเท่าไหร่มัน8 ขวบแล้วนะคะ ใช่ค่ะ แล้วก็ต่อไปก็มันกี่ปี 8 ขวบไง 8 ขวบนะคะ แล้วก็เขายังตัวเล็กอยู่เลย นี่ เขาเป็นยอร์กเชียร์ทีคัพ ใช่ทีครับ ตอนนี้หนักเท่าไหร่คะ 5 โล 2.5 ค่ะ 2.5 โลนะคะ นี่โอเคมันนั่งได้นะคะโอเคอันนี้เขาน่ารักมากเลยนะคะ เขาชื่ออะไรคะ เขาชื่อฮันน่าค่ะ แต่ว่าหนูเรียกว่าฮันน่าเพราะมันชอบกินแล้วก็อันนี้ก็คือหมา โอเคค่ะ เหม็นมากเลยนะคะ เวลามันอะจะไปเข้าห้องน้ำแล้วมันในห้องน้ำตลอดเลย แล้วหนูก็เข้าไปแล้วจะไปฉี่แล้วก็มันก็นะคะนี่สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะบาย ถ้าชอบต้องอะไร กดติดตาม ถ้าชอบกดติดตามช่องเลน่าแฟมิลี่ด้วยนะคะบ๊ายบายค่ะ